เราใช้เวลากว่า 6 ปีปั้นช่อง Rare Boys ขึ้นมาและมันก็สำเร็จบ้างยังไม่สำเร็จบ้างทั้งนี้มันก็มีปัจจัยเยอะแยะที่เส้นทางมันตะกุกตะกักที่แน่ๆก็คือรายรับจากช่องเพียงทางเดียวยังไม่สามารถพยุงชีวิตเราไว้ได้ทำให้ปี 2 ปีที่ผ่านมาเราพยายามหาช่องทางให้ทั้งเราและ Rare Boys ยังไปต่อได้และในวิดีโอนี้เราจะมาอัปเดตสิ่งที่เราตกตะกอนมา Also for any English speakers who engage with my English subtitle this is also for you stick around to find out หลายคนน่าจะได้เห็นผ่านตามาแล้วแหละว่าเราเคยโพสต์ถึงช่วงเวลาที่ติดงานจนต้องดีเลย์ปล่อยคอนเทนต์ไปก่อนหลายครั้งก็เพื่อให้มีเงินไปซัพพอร์ตพวกเว็บสต็อกและบางครั้งที่เราก็ขอยอมรับว่าเราขี้เกียจด้วยหรือไม่ก็เบิร์นเอาท์กว่าที่คิดแต่วิดีโอนี้เราไม่ได้จะมาเรียกคะแนนสงสารอะไรเพราะแผนใหม่ที่เราคิดได้เนี่ยน่าจะเหมาะสมกับการเดินไปข้างหน้าได้ตามความฝันที่เคยวาดไว้โอเคนอกจากเรื่องงานแล้วก็มีเรื่องแตกช่องนี่แหละที่เรียกว่าพาคอนเทนต์ช้าไปด้วยเราได้ไปเปิดช่องแบบ Talking Head พูดคุยชิวๆกับสถานการณ์ต่างๆที่สนใจรายสัปดาห์มันก็เพลินดีนะจนกระทั่งเรามองไม่เห็นว่าจะหยิบอะไรมาพูดไม่ว่าจะเพราะใช้เวลากับงานนอกหรืองานช่องการพยายามจะโฟกัสกับเรื่องที่จะถูกโยนทิ้งไปในเวลา1 อาทิตย์ดูจะไม่ใช่ทางของเราสักเท่าไหร่แล้วพอไปเปิดช่องเกมคอนเทนต์แบบที่เราอยากจะใช้หากินกับ YouTube มาแต่แรกมันก็สร้าง workflow ที่มาขัดกับช่อง Rare Boys เนื่องจากว่าช่องเกมอีกจำนวนมากมีการตัดต่อที่ลูกเล่นเยอะขึ้น Is that like a Mormon? Hard labor, good honest work. และเราก็ใช้พวกนี้เป็นแรงบันดาลใจแน่นอนกระบวนการที่เพิ่มขั้นตอนไปขนาดนั้นมันกินพลังงานเข้าไปอีกจบช่องเกมมาทำช่องหลักต่อคงไม่ดีต่อสุขภาพนอกจากนี้เราก็ลองทำพอดแคสต์มา 2-3 รายการไปแล้วไม่รอดสักตัวรวมถึงแตกลายวิดีโอแนวตั้งมาช่วยโปรโมทอีกใน TikTok โชคดีที่ YouTube ก็เริ่มรับช็อตที่ยาวขึ้นแล้วทำให้งานตรงนี้ควบกันไปได้ซึ่งพอมาเขียนกลางแผนผังดูแล้วก็ประหลาดใจนะว่าทำไปได้ไงอ่ะบางคนโดยเฉพาะคนที่อยู่มาด้วยกันตลอด 6 ปีที่ผ่านมาอาจจะสงสัยว่าแล้วทีมหายไปไหนก็ต้องบอกว่าความเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอกนี่แหละที่เข้ามากระทบอย่างที่รู้กันก็ตอนเกิดโรคระบาดพวกเราต่างก็ออกหางานกันเพื่อเอาชีวิตรอดถึงขั้นไปทำงานประจำอยู่พักหนึ่งหลายอย่างจากช่วงนั้นมาเลยออกจะรวนๆทำให้คนที่สามารถดูแลช่อง Rare Boys หดลงไปจากที่มีน้อยอยู่แล้วทำให้มาถึงวันนี้ที่เรามองเห็นว่านี่คือแผนการที่เหมาะที่สุดที่จะให้ทุกคนได้ดูวิดีโอของเราได้โดยที่ไม่ขาดช่วงจนเกินไปซึ่งมันก็ไปต่อกับสิ่งที่เราเคยเริ่มไว้เมื่อตอนทำช่องใหม่ๆไลฟ์สตรีมเราเคยไลฟ์เล่นเกมลงเพจ Facebook ไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วและเราติดใจตรงที่ว่าเราไม่สามารถทำวิดีโอที่คุณภาพไฟล์สูงกว่าไลฟ์และลบพวกของเสริมในจอไปได้จนเมื่อเร็วๆนี้เราหาวิธีทั้งอัดทั้งไลฟ์สตรีมโดยที่ทั้งสองฝั่งไม่มารบกวนกันได้แล้วเท่ากับว่าเราได้บรรลุเป้าหมายที่จะแบ่งปันช่วงเวลากับเกมได้ละในขณะเดียวกันทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ของเราก็จะได้เห็นช่วงเวลาที่เรารีเสิร์ชเกี่ยวกับเกมด้วยจริงๆต้องบอกว่าได้ทั้งสองทางนอกจากจะได้เห็นแนวทางวิดีโอถัดไปของเราพวกเราก็จะได้พูดคุยหรือแลกเปลี่ยนเนื้อหาบางอย่างที่เราสามารถเอาไปเขียนต่อได้แต่ก็ไม่ได้กลับมาเล่นเพื่อเอาไปรีวิวอย่างเดียวบางทีก็เล่นเอาสนุกมาเอนจอยกับคนที่แวะเวียนเข้ามาด้วยส่วนคนที่ไม่ทันไลฟ์ก็สามารถมาดูแบบย้อนหลังได้พร้อมกับคุณภาพที่เรามองว่าสูงกว่าในไลฟ์บวกกับการตัดแต่งนิดหน่อยให้กระชับกว่าการถ่ายทอดสดพร้อมกันก็สนองนิดความอยากขยายตลาดของเราก็คือเราจะใช้ความรู้ภาษาอังกฤษให้เป็นประโยชน์และพูดคุยกันแบบ2 ภาษา If you guys are still around in Castle Drift I'll be doing live stream in bilingual so no more worries to find yourself not understanding what's going on just come say hi and remind me that you're in the chat as well now let's talk about the schedule มาคุยเรื่องตารางไลฟ์กันอีกสักนิดเราจะใช้พื้นที่บน YouTube เนี่ยแหละจะได้ไม่ต้องย้ายแพลตฟอร์มไปไหนส่วนจะไปเปิดเว็บอื่นไหมเราขอยังไม่รีบขยับไปละกันแต่ลงคอมเมนต์กันไว้เป็นแนวทางได้สำหรับช่วงเวลาที่เล็งไว้คือวันจันทร์ถึงพฤหัสหลัง 3 ทุ่มเ
ช้เวลาสัก 1-2 ชั่วโมงกันก่อนถ้าโชคดีอาจจะได้คืนวันเสาร์ไปด้วย I'll be live on YouTube Monday to Thursday night around 9 p.m. Indo-China time. That's UTC+7. You can plug that in Google and it should tell you when it is in your time zone. If lucky, I could be live on Saturday as well. และช่องมาดูกันชัดๆอีกที It's Me Playing ที่มีรูปดิสภาพวาดยืดๆของเรานี่แหละช่วยกันกด subscribe และกระดิ่งเตือนกันไว้ด้วยจะได้ทันรายการสดทุกคนสามารถไปตามลิงก์ด้านล่างหรือเสิร์ชด้วยตัวเองได้เลย This is where I go live and upload my gaming videos so please subscribe and get a notification bell look up It's Me Playing ITSMEPLAYING with this stretch out drawing or use the link below แล้วเจอกัน I'll see you there ประกาศจบแล้วแต่เราจะขอเล่าอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับเหล่า Subscriber หน้าใหม่ละกันเพราะช่วงที่ผ่านมาเคยยอดติดตามพุ่งจากเพียงไม่กี่วิดีโอและเราก็เชื่อว่าหลายคนจะยังไม่เก็ตตารางทำวิดีโอของเราถือว่าเป็นประวัติการทำงานสั้นๆให้เข้าใจการตัดสินใจของเราละกันนะแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยพวกเราจัดตัวออกมาได้ทีมเล็กๆหน้าที่ซ้อนลายกันนิดหน่อยพวกเราก็ใช้ความสนใจในโลกบันเทิงเข้ามาช่วยทำคอนเทนต์นั่นแหละตั้งแต่ในจอไปจนถึงบนโต๊ะอย่างพวกบอร์ดเกมความไฟแรงตอนนั้นมันก็ช่วยให้พวกเราทำวิดีโอออกมาได้อาทิตย์ละ1 ตอนบวกไลฟ์ D&D แล้วโควิดก็ลง Dungeons and Dragons ที่มานั่งเล่นด้วยกันต้องหยุดไปก็เหลือแค่วิดีโอสอนแล้วก็พวกเกมรีวิวกับหนังที่ยังพอไปได้แน่นอนนั่งรีวิวเกมมันกินเวลาเพราะต้องไปเล่นให้รู้เรื่องก่อนก็เลยพยายามแตกลายวิดีโอออกมาอย่างพอดแคสต์ซีรีส์แรกก็เริ่มช่วงนั้นและมันก็เหมาะกับการเริ่มต้นค้นคว้าเรื่องต่างๆเพื่อนำมาเล่าเริ่มที่เนื้อเรื่องเกมจนในที่สุดมันก็ได้พาพวกเราเข้าสู่ culture ต่างๆบนอินเทอร์เน็ตทีนี้พอยิ่งรู้เยอะก็อยากเล่าเยอะการทำงานเลยดูบีบรัดไปหน่อยตั้งแต่ค้นคว้าไปจนถึงตัดต่อทุกกระบวนการมีความรีบแอบแฝงบอกเลยว่ามันก็กินพลังงานส่วนผลลัพธ์ก็สุ่มกาชาไม่น้อยโชคดีที่ได้งานนอกมาตัดบ้างทว่ามันก็ไม่มากพอจนสุดท้ายต้องไปหางานประจำเพื่อช่วยทั้งเรื่องการเงินแล้วก็เพิ่มเวลาการรีเสิร์ชให้ตัวเองด้วยทว่าอดีตมันก็ตามมาหลอกหลอนเช่นกันเพราะตอนทำฟรีแลนซ์ก็ได้รับปากงานใหญ่ไว้งานหนึ่งทำให้ก็ต้องออกมาทำตามสัญญาพร้อมๆกับที่เพื่อนก็ได้แยกย้ายไปตามโปรเจกต์อื่นๆส่วนเราที่ไม่อยากให้คุณภาพของวิดีโอลดลงเลยคลิปคุณภาพจากตอนอยู่สตูดิโอมาเป็นพื้นฐานเท่านี้ก็ทันกับที่ได้เกริ่นไปตอนต้นละทางออกนะตอนนี้ก็คือไปทางที่เหมาะสมกับงานช่องใช้แรงน้อยเพื่อสร้างความถี่ก็ขอบคุณที่อยู่ฟังมาถึงตรงนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืม subscribe ให้ It's Me Playing ด้วยเช่นกัน ITSMEPLAYING That's how you spell it in the search box ส่วนคอมเมนต์หรือคำถามใดๆสามารถเขียนไว้ได้เลยหรือมารอถามในไลฟ์ได้เช่นกันเอาล่ะไว้เจอกันนะ